ทำไมจึงร้องกบเอ๋ยทำไมจึงร้องที่กบมันร้องเพราะว่าท้องมันปวดท้องเอ๋ยทำไมจึงปวดท้องเอ๋ยทำไมจึงปวดที่ท้องมันปวดเพราะว่ากินข้าวดิบข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบข้าวเอ๋ย